พี่เจฟเมื่อก่อนกลับถึงบ้านจะต้องเดินตรงไปหาต้นไม้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เดินตรงไปหาลูกแมวค่ะไปคุยด้วยไปทักทายนะคะแล้วก็ล่าสุดวางแผนจะเอาลูกแมวออกเดินทางไปบนรถบรรทุกด้วยเริ่มนัดแนะสร้างทีมนะคะเพราะว่ามิเชลกับชาลีเนี่ยเป็นทีมเดียวกันกับโปรค่ะไม่ค่อยเข้าข้างพี่เจฟเดี๋ยวนี้พี่เจฟเขาก็เลยไปเชื่อมจิตเพื่อสร้างทีมเอาลูกแมวเป็นทีมของตัวเองแต่ว่าพี่เจฟเนี่ยยังไม่เข็ดนะเพราะว่าครั้งก่อนน่ะที่เราเลิกเดินทางไปบนรถบรรทุกก็เพราะว่าชาลีเริ่มเป็นหนุ่มแล้วก็ฉี่ใส่เตียงพี่เจฟบ่นมาจนถึงทุกวันนี้พอชาลีมีลูกจะเอาลูกชาลีออกเดินทางไปด้วยอีกแล้วค่ะ He's sitting at the side. Looking around like slow. All the rest thinking but one sitting at the back of me. Yeah. Like that. But when I pet him like a little bit he seemed to Yeah, but him act like him is cool guy. like that too, but he Need to protect. need to show off. Yes. Protect mama.